อ้ยซีซั่นอะไรของแกฉันอยู่เมืองไทยมัน it's always summer here อะไรฮัลโหลสวัสดีค่ะวันนี้นะคะหนูดีมีเกสคนหนึ่งเป็นลิปสติกแฟรี่ค่ะเป็นคนที่บ้าลิปสติกมากชอบแบบพวกลิปโปรดักต์อะไรต่างๆนานาก็เลยอยู่ดีๆวันหนึ่งเกิดทำคอนเทนต์ดีกว่าเราจะได้เจอเพื่อนที่บ้าลิปสติกหรือบ้าเมคอัพหรือบ้าเครื่องสำอางหรือสกินแคร์อะไรนี่เหมือนเราปามีเพื่อนที่เป็นชาวไต้หวันกับชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วคือเขาอินกับเรื่องการทำ seasonal color theory มากแล้วเขาก็แบบ which seasons are you อะไรอย่างเงี้ยปาก็เลยแบบโอ้ยซีซั่นอะไรของแกฉันอยู่เมืองไทยมัน it's always summer here อะไรแต่ก็คือพอคุยกันไปเรื่อยๆก็รู้ว่าอ๋อเขาหมายถึงว่าแบบเหมือนแต่ละคนเขาจะมีสีของซีซั่นของแต่ละตัวเองไม่เหมือนกันอย่างเพื่อนป่าที่เป็นคนไต้หวันคนนึงเขาก็เป็น bright winter อะไรเงี้ยคนญี่ปุ่นอีกคนนึงเขาก็เป็นน่าจะ summer แหละจะจำไม่ผิดอะไรอย่างงี้แล้วปาก็เลยแบบเฮ้ยอยากทำอ่ะแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่ามันเหมือนตอนนั้นในไทยอ่ะปี2021ที่เราคุยกันอ่ะเขายังไม่บูมเลยอย่างอันที่ทำกับญี่ปุ่นอ่ะปาได้ Vivid Spring Vivid Winter ใช่ไหมอันที่ทำกับเกาหลีได้ Bright Winter อันที่ทำกับคนไทยก็ได้ Bright Winter ทำกับอาจารย์ก็ได้ Spring เนาะก็คือมันก็ถ้าไปจับหูมารวมกันก็รู้สึกว่าเราก็ต้องเป็นสายสีแบบที่มันสว่างใช่มันก็มีความ สีสดสีสว่างคืออย่างคุณปลาเนี่ยเป็นคนที่ทำไมถึงได้ถึง2ซีซั่นฝั่งหนึ่งอยู่คูลฝั่งหนึ่งอยู่วอร์มถ้าเราสังเกตถึงผิวอ่ะจริงๆแล้วอ่ะถ้าตรงตัวค่ะจะมีเม็ดสีแดงๆอยู่นิดหน่อยอันนี้ปาต้องเชื่ออาจารย์เพราะตัวเราเองเราไม่ได้มีสายตาที่เราเทรนสำหรับพวกนี้แต่นี่คือเทรนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยสกินน่ะมีความเหลืองใช่ค่ะวันนี้ใส่สีเหลืองจะยิ่งเห็นสีที่เป็นสกินเหลืองใช่ค่ะใช่ความแตกต่างว้าวนี่เอาแบบอันนี้ละเอียดกว่าอันที่ไปทำญี่ปุ่นอีกเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเนาะเห็นไหมว่ามันไปด้วยกันกับฝั่งเราจะรู้สึกว่ามันแบบมันไปได้อะพอมาแดงก็ไม่เหลืองเท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยเฮ้ยมันมหัศจรรย์มากเลยอาจารย์ขนาดดูผ่านมอนิเตอร์คือยังเห็นชัดเลยแดงมันจะแบบดูไม่เหลืองแล้วพอผิวแบบมาทางเหลืองๆแบบจะรู้สึกว่าผิวแบบมันเป็นสีเหลืองเป็นเดอะซิมสันเนี่ยพอเราแบบขยับสีมันจะดูไม่เหลืองเท่าไหร่แล้วยิ่งพอมาแดงคือยิ่งแดงแบบหน้าแดงแปรดเลยอ่ะใช่ถ้าเป็นคนครูตัวจริงอ่ะเขาจะแบบฝั่งนี้คือเกิดมากแต่วันนี้มันอาจจะดูยากนิดนึงเวลาที่เราดูจากกล้องด้วยที่นึงแล้วก็บวกกับคุณปาใส่เสื้อสีเหลืองมาซึ่งเป็นสีที่ถูกต้องของเขามันก็เลยทำให้เขาดูแบบชายโอ้ขอบคุณแต่ถ้าสมมติว่าคุณปาใส่เสื้อที่ไม่ใช่สีของตัวเองทำไมดูหมองใช่ถ้าอย่างปาเนี่ยปาจะเป็นคนที่ไม่เข้ากับสีแบบพวกถ้าเอาแบบถ้าไม่ใช่พวกสีตุ่นนะพวกนั้นคือตัดไปเลยแต่สีฟ้าอ่อนอ่ะโอ้โหปาใส่แล้วหมองมากคือบางคนเห็นเราเห็นเดรสสีฟ้าอ่อนๆแบบเหมือนซินเดอเรลล่าเขาใส่กันแล้วแบบเฮ้ยทำไมเขาสวยจังเลยแต่ทำไมเราใส่แล้วแบบใช่ไหมเห็นไหมมันจะแบบมันยังไม่ใช่อะไรมันโน่ใช่ถ้าใช่แต่ถ้าแดงๆอ่ะโอเคเราเวิร์กอยู่อะไรใช่อยู่ดีๆก็ได้กำไรชีวิตได้มาเรียนคนไม่ค่อยรู้จักโอเวอร์โทนแม้กระทั่งคนทำคัลเลอร์เองหลายๆคนก็ไม่รู้จักนะนั่นสิเป็นความเกรียนของเราเองเกรียนยังไงอาจารย์ไม่ป่าว่าเรื่องนี้เป็นความรู้ที่ดีมากเลยเพราะว่ารู้สึกว่าแบบอันเดอร์โทนก็จะมีวอร์มแอนด์คูลใช่ไหมคะแต่บางคนก็จะมีโอเวอร์เลย์ของโอเวอร์โทนไม่เหมือนกันมันจะมีความแบบหมองเทาใสท็อปเป็นสีแบบน้ำตาลนิดนึงนี่แหละคือโอเวอร์โทนถ้าเหมือนเรามีฟิลเตอร์บนผิวเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วสมมติว่าเคลือบขึ้นมาบนผิวเราความรู้ใหม่ใช่ซึ่งไปหาอ่านในเน็ตนะงงเหมือนกันเพราะว่าเหมือนโอเคเอางี้ดีกว่าคือจริงๆเหมือนไปทำมาเขาก็บอกว่าเราเป็นแบบเหมือน neutral to cool undertone แล้วมาก็แบบcoolเหรอเดี๋ยวนะถ้ามันดูตัวเองมันแบบมันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าดูคูลคือปาก็มีเพื่อนที่คูลอันเดอร์โทนเลยแต่เขาคือออกชมพูไปเลยอะไรอย่างงี้แต่ปาไม่ได้ขนาดนั้นไงใช่มันก็ต้องคือสีเหมือนแม่สีที่เราเห็นตามพวกแบบดินสอระบายสีอะที่แบบแดงเขียวแบบเหมือนที่เรานึกถึงว่าสีสดก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าสีเข้มมันจะเหมือนมีความใส่สีดำขึ้นไปหน่อยป่ะอาจารย์ที่มันจะเข้มขึ้นแต่ถ้าสีตุ่นน่ะก็คือใส่สีเทาใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นความ
สว่างก็คือใส่สีขาวอะไรอย่างนี้คืออันนี้คือที่พี่ปาเข้าใจนะความรู้อันน้อยนิดที่มีกันถูกจริงๆเวลาที่หนูดีทำคัลเลอร์เราอธิบายลูกค้าทุกคนนะคะไม่แนะนำให้ทุกคนแบบมานั่งฟังแล้วจดเลคเชอร์ทุกอย่างคือ feeling แต่เราต้องเข้าใจความรู้สึกนั้นน่ะแล้วพูดเป็นภาษาเดียวกันอย่างเช่นสีสดกับสีเข้มไม่เหมือนกันนะใช่ใช่ใช่ไม่เหมือนกันค่ะบางคนจะอย่างเงี้ยเขาจะแบบสีมีความเข้มๆหน่อยค่ะแต่ถ้าสำหรับหนูดีบอกว่านี่ไม่ใช่สีเข้มอันนี้คือสีสดใช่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 อย่างนี้เกือบตรงกับความสดของมันคือสีเข้มค่ะยังไม่ได้เนาะใช่ไม่ได้แต่พอเป็นอันเนี้ยใช่ใช่อันนี้มันดูแบบขึ้นมาเลยนี่คือแบบวิธีที่ง่ายสุดแต่สีที่ชอบไม่ใช่สีที่ใช่บางทีมันก็ความเฮิร์ตเนาะกับสีฟ้าพาสเทลของเราเนี่ยใช่ใช่ค่ะก็เอาจริงๆปารู้สึกว่าทุกคนอ่ะอยากทำแล้วก็ทำเถอะแต่ว่ามันก็จะอย่างที่อาจารย์ว่าจริงๆมันจะมีสีที่มันเหมาะกับเรามากแล้วบางทีมันต้องคิดถึงเรื่องการแบบเสริมบุคลิกเราด้วยเนาะใช่อาจจะต้องเลือกสีที่มันโทนดาวลงมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราไปเจอเพื่อนไปอะไรอย่างเงี้ยใส่เข้าไปเลยค่ะแบบสีสันอะไรอย่างงี้ใช่อันนี้จริงเลยแบบเหมือนมีแบบเทอราปีเซสชั่นนิดๆหน่อยตรงนี้ด้วยนะอีกแล้วเหรอนี่คือแบบว่าคนพูดเยอะมากจริงป่ะคะอาจารย์เป็นคนที่แบบเหมือนถามคำถามได้ดีมากอะแล้วก็แบบมันล้วงคำตอบได้ดีมากเลยอะอาจารย์เก่งมากจริงยอมรับสุดยอดจริงๆงงมากเหมือนกันนะไม่วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะถามอะไรเยอะแต่ว่าเราชอบที่จะพูดคุยกับคนไปเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งทำอาชีพเนี้ยยิ่งทำให้หนูดีรู้สึกรักในการทำงานใช่เหมือนปารู้สึกว่าคนที่เป็นเหมือน image consultant เหมือนคุณหนูดีเนี่ยเป็นได้ทั้งเหมือนหมอดูแล้วเป็นทั้ง therapist อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้ไปด้วยเลยอะไรเงี้ยแล้วปาไปอ่านแบบรีวิวคนที่คุณหนูดีเคยไปสอนคลาสเขาก็มีแต่คนบอกว่าคลาสนี้คุ้มที่สุดแล้วแบบอาจารย์พาไปช้อปปิ้งต่อด้วยอะไรเงี้ยแบบโอ้ว้าวอะไรเงี้ยสุดยอดมากอยากให้ทุกคนอ่ะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเพราะมันเข้าใจมันเป็นการ empower ใช่ใช่ใช่คนอาจจะชอบมา set beauty standard ว่าแบบแล้วถ้าเป็นคนที่มีเนื้อฉันจะไม่ใส่เสื้อผ้าสดๆหรอกเพราะว่าฉันจะใส่แต่สีดำมันจะได้ดูผอมในคนรอบข้างปาเนี่ยหลายคนเลยที่ถ้าจะเต้าเนื้อเหมือนปาหน่อยเขาก็จะไม่กล้าแต่งตัวฉูดฉาดไม่กล้าแต่งตัวแบบเหมือนไม่กล้าแต่งตัวเหมือนคนที่รูปร่างเล็กกว่าอะไรเงี้ยเพราะเขาเหมือนไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วปาก็แบบจริงๆเราไม่ควรเอาเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะแบบรูปร่างหน้าตาหรืออะไรอย่างเงี้ยมาเอาตัวเองเข้าไปในกรอบดีกว่าเนาะใช่ไหมอย่างปาเป็นคนอ้วนใช่ไหมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องใส่สีเข้มเสมอไปเนาะอย่างแรกเลยสีเข้มบางทีก็ไม่เหมาะหรือใช่อาจจะดูผอมนะแต่ดูแก่อะไรเงี้ยก็เลยอาจจะต้องมีตัดด้วยอิสเซอรี่หน่อยกระเป๋าเป็นสีสดอะไรอย่างนี้หรือรองเท้าเป็นสีอื่นแล้วก็แต่งหน้าอาจจะไบรท์ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้มันจะพอช่วยได้บ้างอะไรอย่างนี้ค่ะท้ายที่สุดแล้วอะค่ะไม่ว่าคุณจะเคยทำคัลเลอร์หรือไม่เคยทำคัลเลอร์นะมันคือความมั่นใจใช่ใช่อันนี้จริงมากเรามาทำคัลเลอร์เพื่อหาสีที่มันเหมาะกับสกินของเราแต่ถ้าภายในของเรามันไม่ได้ซัพพอร์ตอะเราก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องไปใช้สีที่มันสื่อสารออกมาอย่างถ้าสมมติว่าคุณปาเนี่ยไม่ใช่คนที่แบบกล้าแสดงออกความรู้สึกของตัวเองกล้าแสดงออกให้คนรับรู้ว่าเนี่ยคือตัวตนของฉันจริงๆฉันสนุกนะ อย่างเงี้ยก็จะไม่เลือกใส่สีที่มีความสว่างสดขนาดนี้ออกมามันมี psychology ของมันจริงๆอาจารย์ใช่จริงแล้วมันก็จะทำให้คนที่เขามองมาไม่รับรู้ด้วยว่าเราอะจริงๆเราเป็นคนสนุกจริงจริงเพราะฉะนั้นการมาทำ personal color นอกจากที่เราจะได้สีที่ใช่มันคือการค้นหาตัวตนส่วนใหญ่แล้วในประสบการณ์ปานะคนมันไม่ค่อยแคร์ด้วยใช่ไหมเหมือนเราคิดคนนั้นจะคิดว่าเราอย่างนู้นอย่างนี้ไปหรือเปล่าแต่งสีแดงคนอื่นจะดูเราไหมไม่คนบางคนเขาไม่คิดอะไรตรงนั้นเลยถ้าเราหาคุณค่าของตรงนั้นของพวกเราออกมาได้งัดมันออกมานั่นคือจุดเด่นของเราที่เผลอๆเป็นเพชรเป็นงามมากกว่าแค่ว่าเรารูปร่างหน้าตาอะไรยังไงตามที่ beauty standard ที่เป็นการตลาดเน้นอยู่ได้กำหนดไว้อะไรอย่างเงี้ยถึงที่เห็นเจ็บมาเยอะ เจ็บมาเยอะแต่ว่าไม่แทบเอาจริงๆว่าแทบทุกเกือบน่าจะประมาณแบบ75%อย่างเงี้ยเราไม่ได้ regret ซื้อมาเลยก็คือการจอยของเรามันได้ช่วยคนอื่นด้วยแนะนำคนอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จำได้เลยวันเกิดของลิปสติกแบรี่คือฮาโลวีน 2019 โอ้ น่าจะ6 ปีแล้วมั้งไม่ถึง5 ปี หนูดีเชื่อว่า จริงๆเราทุกสกินโทนรอดถ้าติดตาม เพราะว่าคุณปามี cover ทุกสกินโทนจริงๆที่สวอชมามีครบว่าน่าจะได้ทั้งหมด12 ซีซั่น ครบ12 ซีซั่นจริงๆ เพียงแต่ว่าเวลาที่มันอยู่บนสกินแล้วอ่ะมันจะเป็นยังไงสวอชลงกระดาษก่อนรอติดตามต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาชมกันนะคะ เย้